แน่นอนสามีบ่เหลือ ไอ้บ่หูเลย บ่ทามันเดินให้ยามมันขาดนะวันนี้ก็แล้วเนาะ มาในสันตายกันในรอบนี้ก็แล้วกันครับผมขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยก็แล้วกันครับ เดี๋ยวนี้เขาดึงแห้ง ด้วยยังไงนะน้องชายจัดเพลงก็แล้วกันครับผมสำหรับกุศลก็แล้วกันครับผมช่วงนี้ไปกันต่อแบบโจ๊กๆก็แล้วกันครับระวังเดี๋ยวตาไปดู เดี๋ยว